ประชาชนพากันมาติดต่อยื่นคำขอกู้ซื้อบ้านหลังแรกในวงเงินไม่เกิน 1,500,000 บาทที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอส.เป็นจำนวนมากหลังจากเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการบ้านประชารัฐตามที่กระทรวงการคลังเสนอเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยรวมถึงข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนผู้ที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยมาก่อนให้สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองในราคาที่ไม่สูงได้วงเดือนปะมาณตังพนักงานเอกชนที่เดินทางมาขอกู้ซื้อบ้านตามโครงการบ้านประชารัฐบอกว่าเธอเองต้องการมีบ้านเป็นของตัวเองเนื่องจากปัจจุบันต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ในย่านรังสิตจึงมีค่าใช้จ่ายรายเดือนทั้งค่าห้องค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟรวมไม่ต่ำกว่า 5,000 บาททำให้เธอตัดสินใจเลือกซื้อบ้านมือสองย่านรังสิตเนื่องจากราคาไม่เกินเพดานที่ธนาคารกำหนดไว้และที่สำคัญคืออัตราดอกเบี้ยต่ำทำให้เพิ่มโอกาสในการมีบ้านเป็นของตัวเองได้รายได้เราถ้าเปรียบเทียบกับเราไปเช่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเข้าโครงการเปิดดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากถ้าเราพอมีพละกำลังที่จะส่งได้ระยะยาวหน่อยแต่มันถูกแล้วเป็นของเราเองก็แนะนำอะค่ะเพราะรายจ่ายเกี่ยวกับตัวบ้านที่เราเช่าอยู่อะค่ะมันก็ใกล้เคียงกันใช่ใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากเลยเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้บ้านเป็นหลังแล้วค่ะขณะเดียวกันทอส.จะคัดกรองคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมาตรการสินเชื่อประกอบไปด้วยสินเชื่อเพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย 30,000 ล้านบาทและอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนระยะเวลาเงินกู้ไม่เกิน 2 ปีเพื่อสนับสนุนสินเชื่อให้เอกชนผู้ประกอบการธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยทอส.ที่จัดทำโครงการสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนวงเงิน 40,000 ล้านบาทระยะเวลาเงินกู้ไม่เกิน 30 ปีและด้วยการผ่อนปรนการกำหนดอัตราส่วนรายจ่ายในการชำระหนี้ต่อรายเดือนต่อเดือนคืออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษสำหรับกรณีวงเงินสินเชื่อเพื่อซื้อเช่าซื้อก่อสร้างราคาไม่เกิน 700,000 บาทต่อหน่วยและวงเงินสินเชื่อเพื่อซ่อมแซมและต่อเติมที่อยู่อาศัยวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทต่อหน่วยและอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนสำหรับกรณีวงเงินสินเชื่อเพื่อซื้อเช่าซื้อก่อสร้างที่อยู่อาศัยราคามากกว่า 700,000 บาทแต่ไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อหน่วยพร้อมจะมีการขยายวงเงินหากประชาชนให้ความสนใจเกินเป้าหมายต่อรายก่อนนะครับถ้าเกิดเอกสารของผู้กู้พร้อมเนี่ยภายในประมาณ 5-7 วันทำการเนี่ยเราก็น่าจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อได้นะครับส่วนวงเงิน 20,000 ล้านของที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์รับผิดชอบเนี่ยคาดว่าถ้าเกิดผู้กู้แต่ละท่านขอโดยเฉลี่ยประมาณ1 ล้านเนี่ยคิดว่าภายในไม่น่าเกิน2 เดือนนะครับน่าที่จะเต็มวงเงินที่ธนาคารเตรียมไว้แต่ละธนาคารจะปล่อยให้ผู้ประกอบการในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยก็ได้มีการเริ่มติดต่อเข้ามาบางส่วนแล้วนะครับในเขตภูมิภาคเช่นทางเชียงใหม่กับทางอีสานนะครับโครงการบ้านประชารัฐนับว่าเป็นโครงการที่ภาครัฐจะมีการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยครอบคลุมไปถึงผู้ที่มีรายได้ประจำและรายได้ไม่แน่นอนได้สามารถมีที่อยู่อาศัยหลังแรกเป็นของตัวเองอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านภาคธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ด้วย